รอดปรับเกวนจนเกมพังทั้งแรงค์วันนี้จะพูดกันนะครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นและออดทำอะไรผิดพลาดไปบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันก่อนอื่นเลยนะครับก็จะบอกว่าทุกครั้งที่แลออดปัดแพทใหม่เข้ามาทุกคนเราก็จะหวังว่าแบบจะมีการบัฟตัวละครของตัวเองหรือบัฟตัวละครตัวเปิดหรือว่าเนิร์ฟตัวละครที่แบบว่าไม่ชอบขี้หน้าอะไรประมาณนี้นะเราก็จะหวังว่าแบบมันจะบาลานซ์เกมให้ทุกคนเล่นสนุกแต่ว่าในแพทตัว 25.21 หรือแพทปัจจุบันนะครับที่เพิ่งไลฟ์ไปเนาะตรงนี้มันไม่ใช่แบบนั้นเลยโดยเฉพาะกับเกวนที่โดนปรับจนเราต้องถามกันว่าแล้วมันคิดอะไรอยู่เพราะว่าเจ้าตัวเกวนถูกปรับเกินจำเป็นมาตั้งแต่แพทน่าจะช่วง 25.06 ทั้งบัฟแล้วก็เนิร์ฟหลายรอบจนทำให้โซโล่ดูโอเนี่ยมันค่อนข้างขึ้นลงเยอะเกินไปแต่ว่าหลังๆมาจะรู้สึกว่าลงเยอะมากเลยนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูคลิปเล็กๆน้อยๆนะว่าทำไมถึงมันพังนะครับแต่ว่าคลิปที่ผมจะให้ดูนี่คือแพทก่อนปรับนะซึ่งผมก็จากมุมมองของผมเนี่ยเกวนเนี่ยเป็นตัวที่เก่งเกินไปอยู่แล้วสำหรับผู้เล่นสายโซโล่ดูโอแล้วก็ถ้าให้มองในมุมทัวร์นาเมนต์หรือคอมเพติทีฟที่เป็นแบบระดับเวิลด์เนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยจะเห็นในการแข่งระดับทัวร์นาเมนต์หรือเวิลด์ก็ได้นะครับเอาเวิลด์เลยตอนนี้มันมีเวิลด์อยู่เนาะก็มันไม่ค่อยจะถูกหยิบสักเท่าไหร่ทำให้แบบว่าแล้วบวกกับวินเลทที่มันตกลงแล้วก็มีการปรับเข้ามาใหม่นะครับก่อนจะปรับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าก่อนปรับเนี่ยมันเก่งยังไงเดี๋ยวเราก็ไปดูกัน As Keen knew that he couldn't confirm the kill, didn't want to make himself too vulnerable, but Zeus, he's not going to be able to get back to this wave like ever. Oh, he does decide to do so, as now Keen could be the one to draw. Oh, but Keen had the scissors out and chops him down. It's a solo kill in the top lane. Which haven't quite come through as Duro's here. Yeah, a little bit of face check here from Zeus as he throws out the public execution. Duro, he's going to turn up though, and down goes the Ambassador. That is feats of warfare over the minefield, doing so much work to flash out of the way. The Mega Inferno Bomb was necessary. As Zeus, it's a teleport over extension as he flashes away back into the pit, but it looks like Peanut might be able to take it. There it is. As they look for the eye as well, Peanut will be able to collect that one, keep his verdict, gets rid of the Jarvan, and now Keen has to be the savior for Gen G, and he may be just that, as he takes down Peanut first, and then just dashes out of the back of the carries into that back line, as now Duro once again going to be eliminated, but Keen finds the back line. Delight going to be the first one to go down, as Ruler is able to do it. Peanut gets in, but it's Canyon with the smite. This time around, Soul Point Has flipped the game on blue buff. Yeah, let's do that. I think that sounds like a fun idea. We've got teleports committed. As now Delight going down incredibly low. Keen is just going to chop him to pieces. ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าทำไมผมถึงพูดว่าเกวนมันเก่งเกินไปจริงๆนะครับอันนี้ไม่ใช่เก่งเกินไปอันนี้คือเกวนเป็นตัวที่เก่งนะเพราะว่าแพทที่ผมให้ดูในการแข่งขันเวิลด์เนี่ยจะยังเป็นแพท 25.20 แต่ว่าแพทปัจจุบันเป็น 25.21 นะครับผมจะแบ่งเป็นแพทล่าสุดกับแพทปัจจุบันนะล่าสุดคือก่อนที่จะปรับแล้วก็ปัจจุบันคือแพทตอนนี้เลยก็เกวนเนี่ยมันเป็นตัวที่เก่งอยู่แล้วในแพทล่าสุดแต่พอมาเป็นแพทปัจจุบันนะครับมันมีการบัฟผมทำให้รู้สึกว่าเกวนเนี่ยมันเก่งเกินไปสำหรับผู้เล่นสายโซโล่ดูโอถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยมีซีนในตัวทัวร์นาเมนต์แบบแข่งเวิลด์สักเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับผมขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าไลออนเนี่ยไม่ค่อยจะพอใจตัวละครตัวนี้เท่าไหร่ตั้งแต่ช่วง2023-2024 ที่มันออกมาเพราะว่าตัวละครนี้ครับมันเคยถูกหยิบเยอะในช่วงนั้นเพราะตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่แบบเมตาแทงอ่ะจะเห็นแบบพวกไซออนหรือออนค่อนข้างบ่อยเพราะตอนนั้นการแข่งเวิลด์เนี่ยยังไม่ได้เป็นเฟียร์เลสดาฟด้วยสามารถดาฟตัวซ้ำมาได้ก็จะเห็นตัวแทงเยอะๆเกวนก็เลยเป็นแบบว่า best number one anti tank นะครับเขาก็ค่อนข้างหยิบมาเคาน์เตอร์กันบ่อยแต่พอมาในมุมมองของโซโล่ดูโอครับพอการปล่อยอะไรแบบนี้นานๆเข้ามาซีซั่นใหม่ช่วงแพท 25.01 กับแพท 25.05 ยาว 5 แพทเลยนะเกวนมันยังถูกหยิบเยอะโดยเฉพาะจากผู้เล่นเสมอครับทำให้อัตราชนะของเกวนเนี่ยสูงกว่าปกติแล้วก็เลยได้ตัดสินใจเนิร์ฟเกวนมันยังไม่เรียกว่าเนิร์ฟมันยังเรียกว่าการปรับสมดุลให้เกวนนะครับในแพท 25.06 ทำให้อัตราชนะเนี่ยมันดูขึ้นลงแปลกๆแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในระดับที่ขึ้นเยอะมากกว่าปกติมากกว่าที่จะตัวละครอื่นควรจะเป็นแล้วเลยได้ทำการตัดสินใจเนิร์ฟเกวนนะครับก็จะมีประมาณสัก4แพทมั้งที่เนิร์ฟนะครับบางครั้งก็2แพทติดต่อกันบางครั้งก็ค่อนข้างจะมีแพทเว้นไว้ให้แบบได้หายใจก็เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ดูนะครับประมาณ1 2 3 4ว่ามีเนิร์ฟแพทไหนบ้างแล้วก็แพทล่าสุดเหมือนที่ผมขึ้นไปเลย
มันทำให้เกวนเนี่ยมีอัตราชนะที่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วก็ผมก็จะขึ้นเจ้าตัวแพทปัจจุบันที่เป็น 25.21 ว่าเกวนเนี่ยอัตราชนะขึ้นไปถึงเท่าไหร่ค่อนข้างเยอะเลยเยอะมากเลยแหละก็เลยผมไม่ค่อยจะพอใจที่แบบว่ามันปรับจนแบบตัวละครมันโอเวอร์ก็มาถึงผลกระทบต่อผู้เล่นนะครับไม่ได้มีแค่ผลนะที่แบบว่าให้ความเห็นเกี่ยวกับการบัฟเกวียนครั้งนี้ว่ามันเก่งเกินไปจริงๆมันมีคอมเมนต์ใน Twitter ด้วยเดี๋ยวผมหยิบมาสัก2คอมเมนต์มันเป็นแบบอาจจะเป็นคอมเมนต์แบบแซวกันขำๆนะครับแต่ว่าก็อยากให้ดูว่าเขาแซวกันยังไงโดยผมคิดว่า2ผู้เล่นคนนี้น่าจะเป็น2ผู้เล่นที่แบบว่าคนหนึ่งผมรู้จักคือมาโคผมรู้จักเขาคือผู้เล่นท็อปอยู่แล้วก็แซวกันขำๆนะครับก็จากที่ลองได้เล่นเองผมก็เริ่มเข้าใจว่าเสมอทำไมเขาชอบหยิบเกวียนมาหยิบมากระจังเลยเนี่ยหยิบมาถล่มเรานะครับตัวมันค่อนข้างจะครบเครื่องมี2 damage แล้วก็แบบว่ามี dash สามารถได้ทุกๆ4 วิด้วยยืนไฟได้ครับมีทั้งแบบว่าไม่ตกเป็นเป้าหมายแล้วก็เพิ่มเกาะกันเวทเอาเพก็เก่งแล้วก็ไม่ค่อยจะมีตัวไหนสู้เกวนได้จริงๆจังๆนะครับในหน้าดราฟต์แล้วก็ถ้าจะชนะจริงๆมันก็คงจะต้องเป็นแบบว่าเมจระยะไกลหรือว่าตัวโป๊กเก่งๆเลยแต่ปัญหาอีกทีนึงมันจะกลายเป็นว่าผู้เล่นเสมอที่เขาหยิบเกวนมาเขาไม่ได้หยิบไปอยู่ในเลนไม่ว่าจะเลนกลางหรือบนก็ตามเขาหยิบเกวนไปอยู่ในตำแหน่งจังเกิลซะส่วนใหญ่ทำให้มันจะหมดปัญหาเรื่องเคาน์เตอร์พิกไปเลยนะครับเพราะว่าจังเกิลเนี่ยมันฟาร์มง่ายสามารถแก๊งเพื่อเก็บโกได้ไม่จำเป็นต้องไปยืน CS หรือว่าแบบยืนแข่งกันเทรดในหาคิวกันในเลนพอมันฟาร์มง่ายเลดเกมกลางเกมก็เริ่มมีของพอมีของมันก็แบกทีมได้ทำให้ถึง power spike เร็วขึ้นแบกทีมได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมการบัฟครั้งนี้ครับเป็นการบัฟไม่ใช่เป็นการบัฟเป็นการที่ทำให้ไรออตเนี่ยทำสมดุลเกมพังเพราะว่าเสมอเขาจะหยิบเกวนมาบ่อยมากเลยช่วงนี้บ่อยสุดๆเลยนะครับก็เจ้าตัวผู้เล่นใหม่เนี่ยผู้เล่นใหม่ก็จะซวยถ้าไม่แบนก็เจอเกวน 80% เลยครับผมกล้าพูดเลยเจอในแบบไม่บนก็ป่าเจอแน่ๆแล้วก็ถ้าแบนเนี่ยก็จะโดนดอทห้องผู้เล่นอันนี้ก็คือแบบเป็นสิ่งที่สำคัญมากไม่ว่าจะผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าเวลาโดนดอทห้องนี้คือแบบรู้สึกเสียเวลาสุดๆเราเสียเวลาหาห้องใหม่อีกประมาณ 3-5 นาทีไม่รวมผลลัพธ์ที่ว่าโรที่เราได้เนี่ยตอนแรกเราจะได้โรหลักใช่ไหมตอนเจอเสมอแต่พอมันโดนแบนเกวนมันดอทมันกลายเป็นว่าเราต้องมาหาห้องใหม่เพราะหาห้องใหม่เนี่ยถ้าได้โรลองครับผมว่ามันยังโอเคนะแต่ถ้าได้โรเติมคือแย่สุดๆแบบปกติเราเล่นจังเกิลมิดเลนเนี่ยจู่ๆได้โรลองไปแครี่เว้ยแล้วไงหยิบอะไรล่ะนั่นนะครับอันนี้คือกรณีที่เลวร้ายน้อยที่สุดนะถ้ากรณีที่เลวร้ายมากที่สุดก็คือคนที่ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรมันจะไม่ใช่เรามันจะกลายเป็นเสมอเพราะว่าเกมมันบังคับให้เราเนี่ยไม่สามารถดอทห้องได้ติดกันหลายๆครั้งต่อเนื่องก็คือดอทได้ไม่เยอะถ้าดอทเยอะเนี่ยเราก็จะโดนแบนรหัสประมาณ 1-3 วันเลยก็คือเข้าเล่นไม่ได้เลยนะ3 วันแล้วพอเขาไม่มีตัวละครเล่นครับเกวนเขาโดนแบนในหน้าดาแบนก็คือไม่ได้เล่นเกวนกลายเป็นว่าเขาก็จะกลายเป็นผู้เล่นที่แบบธรรมดาไม่ใช่ผู้เล่นที่อยู่ในแรงนี้ก็จะทำให้เขาไม่เก่งเหมือนตอนที่เขามีเกวนอยู่ในมือสมดุลทีมก็พังทำให้ทีมที่มีเสมอเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเล่น4-5เพราะว่าผู้เล่นที่เล่นที่เป็นเสมอเขาโดนแบนตัวแล้วเขาไม่ได้เล่นเก่งก็ประมาณแบบว่าผู้เล่นทั่วๆไปอาจจะแต่งต่ำกว่าที่แบบคุณอยู่กันด้วยสมมติว่าคุณอยู่แพทเนี่ยผู้เล่นเสมออาจจะเสมอจากมาสเตอร์ก็จริงหรือว่าไดมอนด์ก็ได้มาสเตอร์เนี่ยไม่ต้องกลัวเขาเก่งอยู่แล้วตัวอื่นแต่ถ้าเป็นไดมอนด์เนี่ยเชี่ยไม่มีตัวเล่นปกติคุณเล่นเกวนจนถึงไดมอนด์อยู่ไม่มีตัวให้เล่นคุณคิดว่ายังไงล่ะมันก็เหมือนผมตอนโดนแบนเสร็จละแม่งกลายเป็นผู้เล่นแบบบรอนซ์คนหนึ่งที่แบบแม่งไม่รู้จะเล่นตัวอะไรเลยนะครับก็ประมาณนี้ความคิดเห็นสำหรับผมก็ปัจจุบันครับเรามาพูดถึงซีซั่นปัจจุบันแพทปัจจุบันกันผมให้ความเห็นปัจจุบันเนาะก็เกรนเนี่ยอยู่ในจุดที่โซโล่แรงดูโอแรงเนี่ยไม่สนุกแล้วเกมมันพังมากๆแต่กลับกันครับผมค่อนข้างจะดีใจและหลายๆคนก็ค่อนข้างจะดีใจเมื่อกี้เสียงผมมือนะที่แบบว่าได้เห็นเกรนเนี่ยอยู่ในการแข่งเวิลด์บ้างนะครับมันไม่ใช่ไพออพิกแล้วก็ไม่ใช่เคาน์เตอร์พิกละแต่ว่าแบบมันค่อนข้างที่จะได้แบบตื่นเต้นตัวละครแบบดูดเลือดปืดปาดตัวละครละลายแทงละลายตัวละครอื่นๆอะไรแบบนี้มันสนุกจริงๆนะที่ได้เห็นอะไรแบบนั้นแต่พอมาเล่นพอมาอยู่ในแรงตัวเองโอ้โหมันรู้สึกพังเกมมันพังมากๆเลยก็แล้วก็
ไม่รู้จะพูดยังไงดีว่าตัวละครมันเก่งเกินไปจริงๆนะครับแล้วทุกคนเพื่อนๆหลักคิดว่ายังไงบ้างกับการปรับเกรดครั้งนี้ในแพทตัว25.21 ตรงนี้ครับยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับยังไงผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับสุดท้ายแล้วครับผมไม่ได้เกลียดไลออนนะค่อนข้างรักเลยแหละก็เล่นเกมกับเขาตั้ง 3-4 เกมนะไม่ได้เกลียดไลออนเลยเข้าใจว่าแบบพยายามแบบว่าบาลานซ์เกมให้ผู้เล่นทุกคนสนุกแต่ก็มีคำถามว่าแบบเขาทำอะไรกันอยู่นะถึงคิดแบบนี้แต่ทุกครั้งที่ปรับเปลี่ยนมันก็เหมือนกับโยนลูกตุ้มไปอีกฝั่งแบบบัฟก็เก่งเกินไปเนิร์ฟก็ผู้เล่นก็เล่นไม่ออกนะครับก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้แบบวิเคราะห์แบบพูดคุยกันอะไรแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ซับสไครป์เป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะครับก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมโยอังเคิลสวัสดีครับ